สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับช่องมีสาระนะคะวันนี้ก็จะมานําเสนอแอปที่ช่วยให้เราสร้างลายน้ําเป็นของตัวเองนะคะหรือลายเซ็นหรือว่าโลโก้เป็นของตัวเองแล้วไปติดรูปภาพนั่นเองนะคะก็จะอย่างเช่นนะคะอย่างเช่นรูปนี้เนาะนี่นะคะเราก็ใส่เป็นชื่อของตัวเองนะคะหรือว่าเป็นลายเซ็นของตัวเองที่เราอย่างเช่นใส่เป็นลายมาร์กให้กับโฟโต้ของเราว่าเราเป็นคนถ่ายอะไรประมาณนี้เนาะหรือจะใส่เป็นสัญลักษณ์เป็นโลโก้อะไรก็แล้วแต่นะคะของตัวเองเนาะอันนี้ก็จะสามารถทำได้นะคะก็วิธีการนะคะก็จะใช้แอปตัวนี้นะคะ My Watermarks นะคะตัวนี้ก็สามารถดาวน์โหลดฟรีบน App Store ได้เลยนะคะพิมพ์เข้าไปได้เลย My water นะคะนี่นะคะ water mark ตัวแรกเลยอันนี้นะคะกดดาวน์โหลดมาได้เลยนะคะก็เปิดขึ้นมานะคะอันนี้เมื่อกี้ลองทำเนาะเดี๋ยวปิดก่อนนะคะโอเคนะคะก็อันนี้ตรงเมนูตัวนี้นะคะเมนูตัวนี้เนาะตรง make เนี่ยมันจะให้เราเปิดรูปภาพที่เราอย่างเช่นลายเซ็นของเราเราเตรียมไว้ละเราได้ลายเซ็นหรือว่าโลโก้ของเราเนี่ยมานะคะแล้วเราก็ใช้ดึงรูปภาพหรือว่าโลโก้ของเรานะคะดึงรูปภาพหรือว่าโลโก้ของเราขึ้นมาสร้างเป็นลายน้ำนะคะก็จะได้ประมาณนี้เนาะตัวนี้ก็จะเป็นเลือกให้มันเป็นคัลเลอร์แบบนี้ก็ได้นะคะหรือใครไม่ชอบก็เลือกให้มันเป็นธรรมดาเนาะอันนี้ก็จะเป็นความหนาความบางของสีดำๆนะคะของลายเส้นนะคะกด use it นะคะอันนี้ก็จะให้เราเลือกใช้ว่าเราจะใช้รูปไหนนะคะที่เราจะใส่ลายน้ำลงไปนะคะรูปนี้ก็ได้เนาะนี่นะคะเราก็ใส่ลายน้ำหรือว่าโลโก้ร้านก็ได้นะคะอย่างเช่นใครเป็นร้านอาหารเนาะเราก็สามารถใส่เป็นโลโก้ของร้านได้เลยนะคะตรงนี้เนาะนี่นะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะขึ้นอยู่กับความชอบนะคะหรือนะคะเวลาเรากด next ไปนะคะมันจะมีตัวนี้นะคะหรือถ้าเราไม่ชอบโลโก้ของเราเนี่ยมันจะมีที่เขาสร้างมาให้นะคะให้เราเปลี่ยนก็ได้นะคะตรงนี้นะคะใครชอบแบบไหนสามารถสร้างขึ้นใหม่ได้ใหม่โดยใช้ฟอร์มของเขานะคะให้ฟอร์มของเขาเนี่ยเป็นตัวอย่างนะคะแล้วเราสามารถเปลี่ยนเป็นชื่อของเราได้นะคะอย่างเช่นแบบนี้เนาะเรารู้สึกว่าของเราไม่สวยเนาะหรือจะเอาสองอันก็ได้นะคะสมมุตินะคะอันนี้ก็ย่อลงนิดนึงนะอันนี้ย่อสามารถย่อหรือขยายได้เลยนะคะตรงนี้นะก็เอามาไว้ตรงนี้ก็ได้ใส่สองอันไปเลยก็ได้นะคะโอเคเนาะก็อันนี้ก็ใส่เป็นชื่อร้านก็ได้นะคะนี้มันจะมีแตะสองตัวตรงนี้นะคะแตะให้มันจัดให้มันโอเคนะคะมันจะแยกเป็นสองส่วนส่วนที่เป็นตัวนี้นะคะกับส่วนที่เป็นตัวหนังสือนะคะก็แตะข้างบนนิดนึงนะคะแล้วเราก็มาแตะตัวที่เป็นตัวดินสอนะคะแต่ที่ดินสอเนาะแล้วเราี่นะคะมันจะขึ้นข้างล่างนะคะให้เราแก้ไขนะคะเราก็
เราก็เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อร้านเราก็ได้นะคะแบบนี้ก็ได้นะคะเราก็จะได้แบบนี้เนาะนี่นะคะก็เราก็จะได้แบบนี้นะคะตัวนี้ก็จะอยู่ข้างล่างแบบนี้นี่นะคะเสร็จแล้วก็กดเซฟได้เลยนะคะตรงมุมขวามือตรงนี้เนาะนี่นะคะเสร็จแล้วเราก็จะได้รูปที่มีลายน้ำหรือว่าตัวหนังสือที่เราสร้างขึ้นมานะคะโลโก้นะคะต่างๆนะคะสามารถทำได้หมดเลยเนาะก็นำมาฝากกันเพียงแค่นี้นะคะก็เป็นแอปที่ดีอีกตัวนึงนะคะที่ฟรีนะคะใช้งานได้ฟรีเลยนะคะสำหรับตัวนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ